เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่าเราสามารถส่งสัญญาณวิทยุขึ้นไปบนฟ้าให้มันไปกระทบกับร่องรอยของดาวตกแล้วสะท้อนกลับลงมายังจุดหมายที่อยู่ไกลออกไปได้นี่คือเทคนิคที่เรียกว่า meteor scatter ครับคือการใช้ดาวตกเป็นเหมือนกระจกสะท้อนสัญญาณซึ่งเป็นอะไรที่แบบน่าทึ่งมากๆเลยนะครับทีนี้คำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยก็คือถ้าอยากให้สัญญาณมาดีที่สุดตามหลักเหตุผลง่ายๆเลยก็ต้องเล็งไปที่ฝนดาวตกที่ใหญ่ที่สุดมีดาวตกเยอะที่สุดใช่ไหมครับนั่นเป็นความเชื่อที่สมเหตุสมผลมากเลยนะแต่เดี๋ยวก่อนครับข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยอาจจะทำให้ต้องคิดใหม่กันเลยทีเดียวและนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญความเชื่อทั่วไปก็คือความแรงของฝนดาวตกหรือค่า ZHR ที่บอกจำนวนดาวตกต่อชั่วโมงเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดแต่ความจริงที่น่าประหลาดใจก็คือไม่ใช่เลยครับปัจจัยที่สำคัญกว่านั้นมากๆก็คือตำแหน่งของจุดกระจายดาวตกหรือที่เรียกว่าเรเดียนต่างหากละครับพูดง่ายๆก็คือมันไม่ใช่เรื่องของปริมาณแต่เป็นเรื่องของตำแหน่งแล้วไอ้เจ้าเรเดียนที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่มันก็คือจุดหนึ่งบนท้องฟ้าครับที่มองดูแล้วเหมือนกับว่าฝนดาวตกทั้งหมดกำลังพุ่งออกมาจากจุดนั้นซึ่งตำแหน่งของจุดนี้แหละที่เป็นตัวตัดสินเลยว่าร่องรอยของดาวตกจะทำมุมพอดีเป๊ะที่จะสะท้อนสัญญาณของเราไปยังเป้าหมายได้หรือเปล่าถ้ามุมมันไม่ได้นะต่อให้มีดาวตกเป็นร้อยเป็นพันดวงผ่านมาก็แทบไม่มีความหมายเลยเพราะสัญญาณมันสะท้อนไปไม่ถึงเป้าหมายอยู่ดีครับที่สำคัญคือข้อมูลที่เรากำลังดูกันอยู่เนี่ยนะครับไม่ได้คิดขึ้นมาลอยๆนะแต่มันมาจากการทดลองจริงเลยครับบนเส้นทางสื่อสารที่เฉพาะเจาะจงมากๆคือแนวเหนือใต้ที่มีระยะทางไกลถึง 1,216 กิโลเมตรดังนั้นข้อมูลที่ได้มาเนี่ยคือเชื่อถือได้และจับต้องได้จริงๆครับเอาละครับและนี่คือผลลัพธ์ที่ทุกคนรอคอยตารางจัดอันดับประสิทธิภาพของฝนดาวตกกลุ่มต่างๆลองดูตารางนี้สิครับเห็นอะไรที่มันน่าแปลกใจไหมบางกลุ่มนี่คะแนนเกือบเต็มร้อยเลยนะแต่บางกลุ่มโอ้โหต่ำจนน่าตกใจเดี๋ยวเรามาดูกันทีละกลุ่มเลยดีกว่าครับโอเคครับมาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยครับกลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนบนเส้นทางเหนือใต้นี้โดยเฉพาะเลยครับและอันดับหนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากฝนดาวตกโอเรโอนิสครับดูตัวเลขประสิทธิภาพสิครับ 99% คือมันหมายความว่าแทบจะทุกครั้งเลยนะครับที่ดาวตกจากกลุ่มนี้พาดผ่านฟ้าไปเนี่ยร่องรอยของมันจะอยู่ในมุมที่เป๊ะมากเหมาะสุดๆสำหรับการสะท้อนสัญญาณเลยยังไม่หมดแค่นั้นนะครับตามมาแบบหายใจรดต้นคอเลยก็คือฝนดาวตกลีโอนิดที่ทำไปได้ถึง 98% โอ้โหคือแทบไม่ต่างกันเลยจริงๆนี่แหละครับคือคู่หูดูโอที่ดีที่สุดสำหรับเส้นทางเหนือใต้ไม่ต้องสงสัยเลยเอาละครับหลังจากที่เราเห็นผู้ชนะไปแล้วทีนี้มาถึงส่วนที่ผมว่ามันพีคที่สุดของเรื่องนี้กันคำถามคือแล้วพวกฝนดาวตกดังๆที่เราได้ยินชื่อกันตลอดล่ะพวกที่มีดาวตกเยอะๆน่ะหายไปไหนกันหมดบทวิเคราะห์เขาบอกไว้ชัดเลยนะว่าฝนดาวตกที่ดังๆหรือมีจำนวนดาวตกสูงๆเนี่ยอย่าง Perseid หรือ Quadrantis เนี่ยกลับทำผลงานได้ไม่ดีเลยบนเส้นทางนี้เหตุผลง่ายๆก็คือจุดเรเดียนของพวกมันไม่อยู่ในมุมที่ใช่สำหรับเส้นทางเหนือใต้นั่นเองครับมาดูตัวเลขของฝนดาวตก Perseid กันชัดๆ 49% โหไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำทั้งที่ Perseid เนี่ยคือหนึ่งในฝนดาวตกที่ดังที่สุดที่คนรอคอยกันทั้งปีเลยนะนี่แหละครับคือข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยว่าชื่อเสียงกับประสิทธิภาพเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยแต่เดี๋ยวก่อนยังมีที่น่าตกใจกว่านั้นอีกครับฝนดาวตกเออร์ซิสตัวเลขประสิทธิภาพอยู่ที่ 18% เท่านั้นเองเรียกว่าถ้าใครคิดจะใช้ฝนดาวตกกลุ่มนี้บนเส้นทางเหนือใต้ลืมไปได้เลยครับโอกาสสำเร็จน้อยมากๆกราฟนี้มันทำให้เห็นภาพแบบชัดสุดๆไปเลยครับลองดูแท่งของ Orionis สิครับสูงปรี๊ดเลยที่ 99% แล้วหันมาดู Perseidis สิครับเหลือไม่ถึงครึ่งที่ 49% แล้วดู Euclidus สิครับเหลืออยู่แค่นิดเดียวเอง 18% โอ้โหช่องว่างระหว่างที่1กับที่โหลนี่มันต่างกันฟ้ากับเหวจริงๆทีนี้พอเรารู้แบบนี้แล้วยังไงต่อล่ะเราจะเอาความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์จริงๆได้อย่างไรคือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีเท่ๆนะครับแต่มันคือเรื่องที่เอาไปปรับใช้ได้จริงเลยเพื่อให้การสื่อสารของเราเนี่ยมันเวิร์กที่สุดง่ายๆเลยครับมีแค่2ขั้นตอนเท่านั้นเอง 1. ต้องรู้ก่อนว่าเส้นทางที่เราจะสื่อสารเนี่ยมันเป็นแนวไหนและ 2. ไปเลือกฝนดาวตกที่ตำแหน่งเรเดียนของมันเนี่ยเข้าคู่กับเส้นทางของเราไม่ใช่เลือกอันที่ดาวตกเยอะที่สุดนะครับย้ำเลยนะว่าไม่ใช่เลือกอันที่ดาวตกเยอะที่สุดโอเคครับงั้นเรามาสรุปหัวใจสำคัญของเรื่องนี้กันอีกทีนะข้อแรกเลยตำแหน่งสำคัญกว่าปริมาณเสมอตำแหน่งของเรเดียนชนะขาดลอยเรื่องจำนวนดาวตกข้อ2ถ้าจะสื่อสารในแนวเหนือใต้ให้มองหาโอไรโอนิสกับลีโอนิสก่อนเลย2อันนี้คือที่สุดแล้วและข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก
อย่าให้ชื่อเสียงมาหลอกเราได้ครับฝนดาวตกที่ดังที่สุดอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอไปและสุดท้ายนะครับเรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้เราคิดต่อถ้าในโลกของการสื่อสารผ่านดาวตกตำแหน่งที่ถูกต้องมันสำคัญกว่าปริมาณที่มากมายมหาศาลแล้วในเรื่องอื่นๆล่ะครับมันมีความเชื่ออะไรอีกบ้างไหมที่เราคิดว่ายิ่งเยอะยิ่งดีมาตลอดแต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีปัจจัยอื่นที่สำคัญกว่าซ่อนอยู่ก็ได้ครับ